รถ X ตัวนี้ได้อยู่ที่เกรด AA อย่างเคสแบบ All New ที่ไปจุ๊บโรลส์รอยซ์ถ้าสมมติว่าเพื่อนๆใช้ยางที่ดีกว่ามันเท่ากับลดระยะเบรกอีก 4-5 เมตรอะอย่างมิชลินตัวนี้เทรดแวร์ได้อยู่ที่สวัสดีครับวันนี้คิมไทยบิดกลับมาอีกครั้งนะครับนี่ยางสายซิ่งนะครับผมเป็นไซส์245-458นะครับไล่เรียงมานะครับตั้งแต่มิชลินไพลอตสปอร์ต5นะครับรถ X นะครับรุ่น U11 แล้วก็ Rio นะครับรุ่น Lion Sport ยางกระบะสายซิ่งเนี่ยอย่างไซส์245-458 255-50-18 255-50-18เนี่ยมันจะมีกลุ่มยางจีนเนี่ยค่อนข้างเยอะแล้วก็กลุ่มยางพรีเมียมเนี่ยน้อยแต่ว่าอันนี้คิมเลยเอามาลองเปรียบเทียบดูเพราะว่าไซส์เนี้ยเป็นไซส์ที่มียางพรีเมียมนะอย่างยางมิชลินไพลอตสปอร์ต5รุ่นนี้วันนี้คิมก็เลยอยากจะมาเปรียบเทียบมัดต่อมัดเลยระหว่างยางพรีเมียมนะครับกับยางราคาประหยัดที่เขานำเข้ามาอย่างถูกต้องตามกฎหมายเนี่ยมันมีสมรรถนะยังไงมีสรรพคุณแตกต่างกันยังไงบ้างนะครับเพราะว่าอย่างยางมิชลินไพลอตสปอร์ต5รุ่นนี้โอ้โหราคาเนี่ยเส้นละเกือบ 9,000 นะแต่ว่าอย่างยางตัวนี้เนี่ยพวกยางจีนที่นำเข้ามาเนี่ยเส้นประมาณ 2,000 กลางๆเชื่อไว้ว่าซื้อยาง3เส้นเนี่ยได้ยางมิชลินเพิ่งเส้นเดียวเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีความแตกต่างกันด้านราคาแล้วสมรรถนะล่ะมันแตกต่างกันขนาดไหนวันนี้คิมก็เลยจะมาเปรียบเทียบให้ดูนะครับผมสิ่งที่เราเปรียบเทียบต้องเป็นสิ่งที่จับต้องได้นะครับก็คือป้ายสติ๊กเกอร์มอก.นะครับก็จะมี3ส่วนหลักๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการประหยัดน้ำมันเรื่องระยะเบรกบนถนนเปียกแล้วก็เรื่องเสียงนะครับแต่ว่าวันนี้คิมจะเพิ่มเติมขึ้นมาให้นะครับก็คือเรื่องของ Treadwear Traction Temperature ทั้ง3รุ่นแล้วคิมจะมาสรุปว่าถ้าเป็นคิมจะเลือกตัวไหนแล้วก็เหมาะสมกับกลุ่มเพื่อนๆแบบไหนบ้างในแต่ละฟังก์ชันนะครับเรื่องของการประหยัดน้ำมันผมว่าเราอาจจะไม่ค่อยซีเรียสกันนะสำหรับกระบะสายซิ่งกับเรื่องประหยัดน้ำมันเนี่ยมันเป็นทางคู่ขนานที่ไม่เคยจะมาบรรจบกันอย่างมิชลินไพลอตสปอร์ต5ตัวนี้ได้อยู่เกรด C นะส่วนยางรถ X U11 ตัวนี้ได้อยู่ที่เกรด E เหมือนกับตัว Rio นะครับ Rio Lion Sport ตัวนี้ได้อยู่ที่เกรด E เหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยแน่นอนแหละยางเรื่องประหยัดน้ำมันน่ะมิชลินไพลอตสปอร์ต5เนี่ยถือว่าจริงๆเทียบตัวบนก็ท็อปสุดอยู่แล้วแหละไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ราคาถูกราคากลางนะแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่คิมอยากจะพูดถึงสำหรับเรื่องของแรงต้านทานการหมุนเพราะว่าการประหยัดน้ำมันเนี่ยเกี่ยวกับแรงต้านทานการหมุนถ้าสมมติว่าเพื่อนๆเนี่ยอยากให้รถวิ่งได้เร็วลอยตัวได้เร็วมันก็ต้องเหมือนกับต้องการยางที่มีแรงต้านทานการหมุนที่น้อยถ้าสมมติว่าคุณมีบัดเจ็ตเป็นสายซิ่งจริงๆเหมือนกับว่า tracking แข่งขันอะไรเงี้ยผมคิดว่าถ้าคุณเลือกยางพรีเมียมอย่างมิชลินไพลอตสปอร์ต5เนี่ยมันก็จะตอบโจทย์ในเรื่องของการใช้งานจริงๆเพราะว่าไพลอตสปอร์ต5ตัวนี้มีแรงต้านทานการหมุนต่ำที่สุดเพราะฉะนั้นการออกตัวแรงต้านเวลาขับออกไปตัวนี้ถือว่าดีที่สุดแล้วนะครับสำหรับถ้าเปรียบเทียบยางกลุ่มพรีเมียมกับกลุ่มยางราคาประหยัดอย่างที่ผมบอกนะว่าเราต้องดูฟังก์ชันการใช้งานถ้าคุณใช้งานทั่วไปคุณอาจจะไม่ได้ซีเรียสว่าคุณต้องออกตัวเร็วลอยตัวเร็วแต่ว่าถ้าคุณแบบไปแข่งไปแร็กมิชลินไพลอตสปอร์ต5มันอาจตอบโจทย์เพื่อนๆได้ส่วนต่อมาเรื่องระยะเบรกบนถนนเปียกอันนี้แหละครับผมว่ามันเป็นอะไรที่เพื่อนๆสายซิ่งทุกคนเนี่ยต้องค่อนข้างใส่ใจมากๆเพราะว่าการก่อถนนเปียกมันเป็นเรื่องสำคัญเนาะระยะห่างที่ต่างกันเนี่ยแต่ละเกตเนี่ยมันอยู่ประมาณนับ 2-3 เมตรนะแต่ว่าเพื่อนๆลองคิดดูดิอย่างเคสแบบ All New ที่ไปจุ๊บโรลส์รอยซ์ถ้าสมมติว่าเพื่อนๆใช้ยางที่ดีกว่ามันเท่ากับลดระยะเบรกอีก 4-5 เมตรอะวันนั้นอาจจะไม่จุ๊บตูดกันนะเรามาดูที่มิชลินไพลอตสปอร์ต5ระยะเบรกที่ถนนเปียกได้อยู่เกรด A เลยนะดีที่สุดแล้วนะส่วนยางรถ X U11 ได้อยู่ที่เกรด C Catmail Rio Lion Sport ตัวนี้ก็อยู่ที่ C Catmail เหมือนกันเพื่อนๆเห็นไหมว่าจริงๆแล้วระยะเบรกมันแตกต่างกันนะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเลือกยางราคาประหยัดเนี่ยผมว่ามันไม่ผิดนะมันก็โอเคเพราะว่ามันเซฟบัดเจ็ตมากๆแต่ว่าเพื่อนๆก็อาจจะต้องเว้นระยะห่างอีกสักหน่อยหนึ่งเพราะว่าถ้าสมมติว่ากระชั้นมากๆเนี่ยเปรียบเทียบกันถ้าคุณใส่ยางพรีเมียมกับยางราคาประหยัดแตกต่างกัน5เมตรกับระยะกระชั้นชิดผมว่ามันเยอะมากนะสำหรับ5เมตรมันอาจจะทำให้คุณแบบไม่จุ๊บตูดหลังรถได้เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใช้ยางราคาประหยัดโอเคระยะเบรกบนถนนเปียกเนี่ยเพื่อนๆอาจจะต้องเพิ่มระยะช่องว่างระหว่างคันหน้าอีกหน่อยนึงนะอีก5เมตรผมว่ากำลังสวยเลยมิชลินไพลอตสปอร์ต5ก็ชนะไปอยู่แล้วนะยังไงก็เทียบกันไม่ได้เพราะว่ามันเป็นตัวท็อปที่สุด
ส่วนต่อมาเรื่องเสียงผมต้องบอกว่าทั้ง3สเปคตัวนี้เสียงเท่ากันอยู่ที่72เดซิเบลแต่ว่ารถซิ่งเสียงท่อเสียงเครื่องดังกว่าเสียงยางแน่นอนเพราะฉะนั้นเนี่ยเราข้ามไปเลยดีกว่าเพราะว่าตัวนี้มัน72เดซิเบลอยู่แล้วทั้ง3ตัวนะมาดูลายยางจริงๆเนี่ยส่งผลต่อเรื่องเสียงมากๆนะครับถ้าอยากมาดูลายยางใกล้ๆทั้ง Michelin Pilot Sport 5 Road X U11 Leo Lion Sport ตัวนี้ลายดอกยางจะไม่เหมือนกัน Michelin Pilot Sport 5 แน่นอนเสียงมันเงียบกว่าอยู่แล้วนะขึ้นมา Road X U11 ก็ขึ้นมาหน่อยแล้วดูความเป็นสปอร์ตของ Leo Lion Sport ตัวนี้มันสปอร์ตอยู่แล้วยังไงเสียงมันก็ดังที่สุดเป็นส่วนหนึ่งที่คิมอยากจะแนะนำว่าถ้าคุณคอนเซิร์นเรื่องเสียงก็มาดูที่ลายดอกยางได้เรื่องของค่า tread wear นะครับ traction แล้วก็เรื่อง temperature นะครับแต่ว่าเราจะโฟกัสแค่2ส่วนนะครับก็คือเรื่องของ tread wear แล้วก็ traction นะครับ tread wear เนี่ยมันจะบ่งบอกถึงเรื่องของการสึกว่ายางตัวไหนเนี่ยสึกช้าสึกเร็วนะครับถ้าตัวเลขมากเนี่ยยิ่งสึกช้านะครับตัวเลขน้อยก็คือสึกเร็วนะครับอย่าง Michelin ตัวนี้ tread wear ได้อยู่ที่340นะครับ Road X U11 นะครับได้อยู่ที่280นะครับสำหรับค่า tread wear แล้วก็ Leo Lion Sport ตัวนี้ได้อยู่ที่400เริ่มต่างนะสำหรับเพื่อนๆเนี่ยบางคนบอกเฮ้ยอยากได้ยางที่แบบใช้โคตรทนเพื่อนๆงั้นเลือกตัวนี้ดิ Leo Lion Sport แต่ว่าคิมต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะครับว่าการสึกเนี่ยมันแบ่งได้2ปัจจัยหลักๆนะครับ1เนื้อยางว่าเฮ้ยเนื้อยางตัวไหนเนี่ยมีสภาพความทนมากกว่านะครับส่วนที่2นะครับก็คือเรื่องของปัจจัยการกระจายน้ำหนักนะบริเวณหน้ายางเวลากดทับเนี่ยถ้ามันกระจายน้ำหนักได้ดีทั้งหน้ายางมันก็ช่วยลดการสึกของยางได้ถามว่า3ตัวนี้เทรนด์แวร์อย่าง Leo Lion Sport ตัวนี้ได้อยู่400เพื่อนๆมั่นใจได้แล้วว่ามันเป็นยางที่สึกช้าที่สุดแน่นอน Michelin Pilot Sport 5 ก็ลองลงมาแล้วก็ Road X ก็ท้ายที่สุดสำหรับการเปรียบเทียบ3ตัวนี้นะครับถ้าสมมติยางสึกเร็วเนี่ยมันก็อาจจะมีความนุ่มมากกว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวตอนท้ายไปสรุปทีเดียวเลยว่าตัวไหนเหมาะสมสำหรับคนกลุ่มไหนนะครับส่วนต่อมาเรื่องของ traction นะครับเรื่อง traction เนี่ยจริงๆจะเป็นเรื่องของการเบรกบนถนนเปียกนะครับซึ่งมีเกรดตั้งแต่ AA A B C อย่าง Michelin Pilot Sport 5 ตัวนี้ได้อยู่ที่เกรด A นะครับผม Road X ตัวนี้ได้อยู่ที่เกรด AA Leo Lion Sport ตัวนี้ได้อยู่ที่เกรด A เพราะฉะนั้นเนี่ยเฮ้ยเรารู้นะว่าระยะเบรกบนถนนเปียกของ Road X มันเวิร์กเว้ยแต่ว่ามันก็จะมีข้อสังเกตอยู่อย่างหนึ่งเพราะว่ามอกตอนแรกที่เราพูดกันเนี่ยมิชลินได้อยู่เกรด A แต่ว่า Road X ได้อยู่ที่เกรด C ใช่ไหมอันนี้เดี๋ยวคิมจะไปหาคำตอบให้เพื่อนๆอีกทีนึงนะครับแล้วก็ติดตามชมคลิปหน้านะว่าคิมจะมาให้คำตอบว่าทำไมมกมันได้เกรด A แต่ค่า traction ทำไมมันไม่สอดคล้องกันนะครับยังไงเพื่อนๆติดตามกันใน EP หน้านะครับสรุปภาพรวมใหญ่ๆกันทั้งหมดเลยนะครับว่าถ้าคุณใช้รถแบบไหนถึงเลือกยางแบบไหนดีที่มาสรุปอย่างนี้นะครับคุณเป็นสายซิ่งถ้าคุณชอบการแข่งขันบนสนามแข่งจริงๆเนี่ยคุณต้องเลือกยางพรีเมียมเพราะว่าคุณจะได้ค่าแรงต้านทานการหมุนที่ต่ำทำให้เพื่อนๆเนี่ยเวลาแข่งจริงเนี่ยการลอยตัวของยางเนี่ยมันจะตอบโจทย์เพื่อนๆได้ดีที่สุดเพราะว่าทางแดร็กจริงๆแล้วแน่นอนเลยมันเป็นทางตรงยาวไม่มีเหตุผลที่เราต้องคอนเซิร์นเยอะแต่คุณต้องการลอยตัวที่เร็วแล้วก็แรงต้านทานการหมุนที่ต่ำเพราะฉะนั้นเนี่ยยางพรีเมียมสำหรับสายซิ่งสายแข่งนะคุณต้องใช้ผมแนะนำนะส่วนต่อมากลุ่มที่2คือเพื่อนๆที่ต้องการยางที่ใช้ได้ยาวแล้วก็เซฟคอที่สุดอันเนี้ยเราพูดอยู่เรื่องเดียวเลยคือเรื่องของค่าเทรดแวร์นะครับก็คือคุณเลือกยางที่มันสึกช้าที่สุดเท่าที่จะทำได้เพราะว่าเวลารถเนี่ยเราใช้งานจริงมันผ่านน้ำผ่านฝนผ่านถนนแห้งผมไม่ค่อยซีเรียสนะเพราะว่ายิ่งหน้ายางสัมผัสกับพื้นถนนยังไงมันก็เกาะถนนดีอยู่แล้วแต่ว่าการระบายน้ำของการสึกยางเนี่ยมันต้องสำคัญด้วยถ้ายางสึกช้าเนี่ยแปลว่าร่องดอกยางมันจะเหลือเยอะเพราะฉะนั้นมันก็จะระบายน้ำได้ดีที่สุดถ้าสมมติว่าคุณเป็นกลุ่มคนที่ต้องการใช้ยางราคาประหยัดเบาๆแต่ว่าอายุโคตรนานเนี่ยไม่ได้คอนเซิร์นเรื่องความนุ่มสบายเท่าไหร่อย่าง Leo Lion Sport ก็ตอบโจทย์กลุ่มสุดท้ายที่คิมอยากจะพูดถึงก็คือกลุ่มที่อยากได้ยางราคาประหยัดแต่รอบเปลี่ยนบ่อยหน่อยเพราะว่าอย่างน้อยเราได้ประหยัดแล้วก็มีความนุ่มสบายในการขับขี่ Road X U11 ตัวนี้ก็ตอบโจทย์เพื่อนๆกลุ่มนี้มากๆนะครับเพราะว่าคุณได้ฟีลลิ่งการขับที่มันนุ่มสบายขึ้นนะครับแล้วก็เป็นยางสปอร์ตในกระบะสายซิ่งราคาเบาๆสบายกระเป๋านะครับ
3รุ่นเนี้ยถ้าเป็นคิมจะเลือกอะไรถ้าเป็นรถขนส่งหรือว่าเป็นวันที่ผมไม่ค่อยมีบัดเจ็ตผมอยากจะเลือกรถ XU11 นะเพราะว่าเอานะเราจ่ายวันเนี้ยราคาประหยัดหน่อยแต่ว่าเราอาจจะเปลี่ยนรอบเร็วหน่อยเพื่อให้ความปลอดภัยของเราแล้วก็ได้ยางที่ขับสบายนุ่มสบายผมว่ารถ X สำหรับผมก็ตอบแต่ถ้าวันหนึ่งนะผมกระเป๋าตังค์ใหญ่นะกระเป๋าตังค์หนานะตัวนี้เพราะว่ามันเบ็ดเสร็จหมดครบจบหมดคือพูดง่ายๆมิชลินน่ะมันรับจบหมดอยู่แล้วอ่ะถ้าเรามีตังค์อ่ะ9436 36,000กับตัวนี้12,000อ่ะ3ชุดอ่ะก็ลองตัดสินใจดูนะครับผมเพื่อนๆก็ลองเลือกกันดูนะครับว่ารถเราการใช้งานของเราเนี่ยเราต้องการความต้องการแบบไหนแล้วเราไปดูสเปคกันนะครับว่าสเปคแบบไหนที่มันใช่สำหรับคุณเรื่องราคาณวันนี้กับการใช้งานกระบะซิ่งส่วนใหญ่บางคนก็เอาใช้ขนส่งนะพูดตรงๆเรื่องราคาก็เป็นส่วนหนึ่งสำคัญแต่ว่าถ้าคุณต้องการที่จะแบบแต่งซิ่งแบบสวยๆแล้วขับสบายคุณก็อาจจะดูว่ากลุ่มไหนที่เหมาะสมสำหรับคุณวันนี้นะครับคิมขอขอบคุณมากๆนะครับที่ติดตามชมการเทียบยางกระบะสายซิ่งแบบมาต่อมาเลยของยางพรีเมียมกับยางราคาประหยัดนะครับว่ามันแตกต่างกันขนาดไหนนะครับผมเพื่อนๆนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามช่องไทยบิทของเรานะครับแล้วก็ตอนนี้ของเรามีซุปเปอร์แตงแล้วนะครับผมเพื่อนๆที่อยากจะสนับสนุนซัพพอร์ตนะครับในช่องไทยบิทของเราเนี่ยสามารถซัพพอร์ตผ่านซุปเปอร์แตงของเราได้นะครับผม